ปิ้งตัวนี้นะคะทุกคนถ้ากินแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะทำให้ผิวออร่านะคะทุกคนแล้วก็ทำให้ร่างกายข้างในมันจะสะอาดด้วยนะคะทุกคนเนี่ยแล้วก็ถ้าชงแล้วก็กินอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าชงกับน้ำเย็นๆนะคะทุกคนสีจะเป็นแบบนี้นะคะสีสวยมากเลยอร่อยมากเลยนะคะทุกคนทำงานร้อนๆแล้วก็กินอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็บำรุงผิวด้วยนะคะทุกคนทำให้ผิวขาวผิวออร่านะคะถ้าสนใจกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะตอนนี้ถุงหนึ่งมี30 ฟองแล้วราคาตอนนี้ราคาเหลือ269 บาทนะคะค่าส่งฟรีนะคะถ้าสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะสีสวยมากๆเลยค่ะ